สวัสดีค่ะวันนี้เนาะสาก็จะไปขี่จักรยานค่ะวันนี้พากันมาค่ะตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายเนาะเนี่ยค่ะวันนี้คนมาเยอะเลยค่ะรถเต็มเลยค่ะตอนนี้ก็เตรียมตัวค่ะก็จะไปขี่เนาะเดี๋ยวจะพาชมวิวเหมือนเดิมค่ะนะคะก็เตรียมหมวกเรียบร้อยแล้วค่ะช่วงนี้ก็อย่างว่าเนาะวันไหนว่างก็มาขี่จักรยานค่ะช่วงนี้ก็จะลงคลิปขี่จักรยานบ่อยหน่อยนะคะเดี๋ยวรอชมกันนะคะนะคะด้านหลังคนมาเยอะๆเลยค่ะเดี๋ยวรอชมกันนะคะตรงนี้จะเป็นบรรยากาศเนาะด้านนี้ค่ะอันนี้สามาจอดรถตรงนี้ค่ะก็จะเอาวิวให้ดูเนาะเนี่ยค่ะเป็นวิวที่สวยค่ะอันนี้จะเป็นภูเขานะคะนี่ค่ะไปได้หมดค่ะทางนี้นะไปได้หมดทุกทางค่ะมันก็จะอ้อมไปทางนู้นนะคะนู่นค่ะก็ขึ้นไปเนาะสาก็จะขึ้นไปตรงนู้นแล้วค่ะไปพร้อมยังตอนนี้ก็เตรียมพร้อมค่ะไปลุยค่ะนี่ค่ะจักรยานคันเดิมคันเก่าแต่เป็นจักรยานคู่ใจที่ขี่ได้ทนทานค่ะไปเช็คความพร้อมตอนนี้นะคะสาก็ขึ้นมานะคะตอนนี้อยู่ตรงกลางป่าเนาะเนี่ยค่ะก็พากันนั่งพักเหนื่อยค่ะเดินไปเดินมาหลงทางค่ะมันแบบเนาะมันเยอะแยะแต่ด้านหลังตรงนู้นนะคะที่เป็นจักรยานที่เซียนเขาปั่นนะคะสาถ่ายให้ดูเนาะนู่นค่ะวันนี้ก็จะขึ้นสาก็จะเดินไปตรงนู้นค่ะขึ้นไปซ้ายมือเนาะเพราะว่าวันนั้นที่สาพาดูมันจะไปขวามือค่ะวันนี้ก็จะไปสำรวจทางนี้ค่ะเพราะสาก็ยังไม่เคยไปทางนี้นะคะแต่ตอนนี้ก็ เดินมาก็เข็นมามันสูงค่ะตรงนี้นะต้องเข็นจักรยานด้วยปั่นด้วยค่ะนี่ค่ะก็พักกันก่อนค่ะเหนื่อยค่ะสนุกดีค่ะทั้งเหนื่อยทั้งปั่นแล้วก็หอบค่ะเดี๋ยวจะพาสำรวจทางนู้นเนาะที่สาจะเดินไปใหม่เนาะนี่ค่ะสาขี่จักรยานมาเจอนกค่ะอันนี้ก็เป็นคอกกระตู้เหมือนเดิมค่ะเนี่ยค่ะ3 ตัวค่ะสวยมากเลยเนี่ยค่ะถ่าย FC ดูเนาะนี่ค่ะโอ้ยเหนื่อยค่ะต้องขออภัยด้วยนะทั้งพูดทั้งหอบค่ะเนี่ยค่ะนี่ค่ะตรงนี้เนาะโอ้มีเสียงเครื่องบินค่ะเดี๋ยวให้ดูเครื่องบินนูนนะคะเครื่องบินเนาะนะคะทางผ่านค่ะก็ตรงนี้เนาะนะคะนกนะ3 ตัวตรงนี้มันจะเป็นทางขึ้นไปสูงๆนะคะตรงนี้เนาะสูงค่ะสาเข็นจักรยานขึ้นมาค่ะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยค่ะลงไปเนี่ยตอนนี้ก็จะลงไปข้างล่างกันค่ะตรงนี้เนาะเนี่ยค่ะสูงมากเลยท่านเนี่ยเข็นมาจากทางนู้นค่ะแบบว่าเอาแบบหอบกันเลยค่ะสูงมากเลยเนี่ย
แล้วก็จะมองเห็นเนี่ยค่ะวิวสวยมากค่ะสูงขนาดไหนดูเอาค่ะเนี่ยหอบกันเลยค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวสาก็จะขี่ลงไปทางนี้แหละค่ะเพราะว่าทางนู้นถ้าขึ้นไปมันก็จะเป็นแบบสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะนะไม่ไหวค่ะเหนื่อยค่ะนี่ค่ะดูนกไปเนาะไปเตรียมตัวไปกันค่ะนี่ค่ะบรรยากาศเนาะไปลุยตรงนี้ป่ะwe go stay here ใช่ป่ะ let's go จะไปตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะgo นกแล้วเนี่ยlet's go ตรงนี้ก็เป็นอะไรหินที่แบบโอ้โหต้องแบบยังไงอะทางขรุขระค่ะไปลุยค่ะตอนนี้สาก็มาอยู่ตรงนี้นะคะตรงหินเนี่ยค่ะที่สวยเนาะเนี่ยสวยต้องจนต้องกลับมาใหม่ค่ะเนี่ยค่ะบรรยากาศเนาะสวยจริงๆค่ะสาต้องกลับมาใหม่วันนี้สาจะขี่จักรยานอ้อมไปนะคะให้ลูกสาวถ่ายให้เนาะเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ FC ดูกันก็มีคนมาชมอยู่นะคะเห็นอยู่เหนื่อยค่ะเหนื่อยเดี๋ยวจะถ่ายมุมนี้ให้ดูเนาะเนี่ยค่ะตรงนี้เนาะหน้าผาที่สาเคยมาถ่ายนะคะมันเป็นอะไรที่แบบสวยมากเลยฮะแล้วก็ใหญ่ถ่ายให้ดูอีกรอบค่ะเห็นคนอยู่ข้างบนนู่นค่ะเขามานั่งเนาะมาดูวิวค่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปทางไหนค่ะนี่ค่ะสวยจริงๆค่ะนู่นข้างล่างเนาะวันนี้จะซูมให้ดูแบบนั่นเลยค่ะนี่ค่ะก็อาจจะแบบสั่นหน่อยนะคะเพราะว่าเหนื่อยค่ะนี่ค่ะทางนี้เนาะนี่ค่ะสาจะปั่นจักรยานไปตรงนู้นนะคะวันนี้เนาะตรงนู้นค่ะทางนู้นยังไม่ไปจะเป็นเส้นทางไปนู้นค่ะนี่ก็อ้อมมาทางนี้ค่ะนี่ทางที่เรามานะอันนั้นทางเข้าค่ะทางเข้าที่เรามากันนะคะก็มานี่มันจะเป็นเส้นทางนะคะเนี่ยตอนนี้ก็จะมาตรงนี้เนาะนะคะสาจะมาถ่ายเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะคะแล้วสาจะไปเส้นนู้นนะคะทางนู้นเนาะเดี๋ยวจะถ่ายนั่นวิดีโอให้ดูค่ะตรงนี้ค่ะฮายเขามาเซฮายค่ะแล้วก็เราก็จะไปตรงนู้นนะคะเดี๋ยวสาจะขี่จักรยานคันนี้ให้ดูนะเดี๋ยวสาจะขี่จักรยานคันนี้เนาะอ้อมไปตรงนู้นเนาะไหนๆก็มาทั้งทีลองขี่ดูค่ะสาก็ยังไม่เคยขี่ตรงนี้เนาะมีแต่ลูกสาวขี่อ้อมค่ะวันนั้นนะคะมุมนี้นะคะสาก็มานะคะมันสุดทางเนาะเส้นนี้ค่ะนี่ค่ะมันก็มาได้แค่นี้ค่ะมันไม่ได้ไปไกลเลยค่ะนี่ค่ะก็เป็นหน้าผาเนาะเนี่ยค่ะมันก็มาได้แค่นี้ค่ะสุดทางนี้ค่ะแค่มาชมวิวสวยๆค่ะก็แค่นั้นค่ะเนี่ยค่ะก็อ้อมไปตรงนู้นเนาะเนี่ยค่ะเขากำลังขี่จักรยานกันเนาะค่ะนู่นไม่ใช่เขากำลังเดินมาค่ะลูกสาวขี่จักรยานไปแล้วค่ะแม่ขี่มาทางนี้นางคงไม่เห็นค่ะเนี่ยค่ะก็มาทางนี้เนาะนี่ค่ะก็แค่หน้าผาตรงนี้ค่ะเนี่ยก็สุดทางค่ะสาเนี่ยว่ามันจะไปอีกยาวไกลค่ะก็แค่นี้ค่ะเดี๋ยวขอตัวปั่นจักรยานก่อนนะคะแล้วก็ไปมุมทางนู้นค่ะสุดทางค่ะแล้วก็อ้อมมานี่ค่ะก็แค่นั้นแหละค่ะนี่ค่ะต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้นเบลกาทีนะคะบาก้าหรือว่าเบลกาค่ะนี่ค่ะมันจะเป็นต้นไม้ประจำประเทศออสเตรเลียเนาะจะมีอยู่ในป่าค่ะสาไปที่ไหนก็จะถ่ายมาให้ FC ดูเนาะเนี่ยค่ะข้างล่างเขาก็จะเป็นแบบออกสีดำๆค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ที่ว่ามันมีข่าวไฟไหม้ป่าที่ออสเตรเลียก็ประมาณนี้ค่ะเพราะว่ามันจะแห้งเนาะพร้อมที่จะเป็นเชื้อเพลิงค่ะกับพวกต้นยูคาลิปตัสนะคะเนี่ยค่ะก็นี่เนาะนี่ค่ะก็นี่ค่ะตรงนี้ก้อนนี้ค่ะอ้อมมาเนาะนี่สาถ่ายให้ดูเนาะนี่ต้นใหญ่มากเลยค่ะอันนี้จะมี2 ต้นค่ะนี่เนาะมันเป็นอะไรที่แบบว่าธรรมชาติสร้างสรรค์ก็สวยงามค่ะตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเหมือนบ้านเราเหมือนกับพวกต้นอะไรนะต้นกกต้นไรป่ะที่มันแข็งๆนี่ค่ะเปลือกเขาเนาะนะคะ
เหมือนกับผมค่ะบางคนก็ว่าเหมือนกับผมค่ะเนี่ยค่ะมันจะเป็นเหมือนแข็งๆค่ะคล้ายผมจริงๆค่ะทรงผมแบบฮิปปี้เนาะเท่ๆค่ะเนี่ยเนาะถ่ายมา FC ดูกันค่ะมีเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นเนินมันจะเป็นแบบที่ของมันแล้วก็จะเยอะมากเลยค่ะเนี่ยจะขึ้นไปเรื่อยๆค่ะนี่เนาะนู่นค่ะไปเยอะแยะเลยข้างล่างก็มีค่ะหนูจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะทางนี้เนาะก็เป็นทางจักรยานค่ะเนี่ยอ้อมไปตรงนู้นเนาะช่วงนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศในป่ามาให้ดูกันบ่อยๆเพราะว่าสาก็วันไหนว่างก็จะมาขี่จักรยานค่ะนี่เนาะธรรมชาติบำบัดเหมือนที่พูดค่ะสดชื่นดีค่ะที่เห็นนี่ก็มีแต่ต้นยูคาลิปตัสทั้งนั้นค่ะที่ออสเตรเลียก็ต้นยูคาลิปตัสค่ะเนาะนี่ค่ะตรงนู้นก็ทางจักรยานค่ะ